สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาราวิซีพีนวันนี้อยู่ในเกมโตเกียวกูล Awakening นะครับผมกับช่วงของ Just Talk Part 3นะครับซึ่งเราเนี่ยติดค้างกันไว้เนาะก็ก่อนอื่นเลยสาเหตุที่เราติดค้างเพราะว่าเราเคยบอกว่าเราจะรอตัวของเอโตะมาแล้วก็ทำให้มันเล่นได้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเทสเนาะซึ่งจากที่เทสเนี่ยเราได้ผลมาประมาณ4ทีมนะครับแล้วผมบอกเลยว่าการมีเอโตะกับไม่มีเนี่ยค่อนข้างที่จะต่างแบบเห็นได้ชัดซึ่งตอนแรกเราคิดอยู่ว่าเราเคยพูดไปนะว่าตัวมันเนี่ยไม่น่าจะมี Impact ขนาดนั้นนะครับแต่ว่าพอในเมตาของคานิกิโดดกบมาเนี่ยกลายเป็นว่าตัวของเอโตะเนี่ยมันทำมาเพื่อรับมือกับคานิกิโดดกบได้ในระดับหนึ่งนะครับผมทั้งดาเมจที่ลดลงทำดาเมจได้เยอะขึ้นแล้วก็เวลาวีก็จะมีความสามารถให้เพื่อนอีกนะครับเพราะฉะนั้นตัวมันเนี่ยมองว่าไม่ได้ทำมาเคาน์เตอร์โดยตรงนึกออกไหมครับแต่ว่าทำมาช่วยให้ RO เนี่ยมันสู้กับคานิกิโดดกบได้ง่ายขึ้นยิ่งถ้าทีมไหนไม่มีคานิกิโดดกบเนี่ยผมว่ามันจะสู้ได้ง่ายกว่าเดิมเยอะเลยนะครับผมถ้าเทียบกันเนี่ยตัวมันจะคล้ายๆตัวของฮินามินะครับแต่ว่าไม่ได้อยู่เทียร์เดียวกับฮินามิเนาะถ้าฮินามิอยู่ข้างบนก็ให้เอโตะลงมา1ระดับประมาณนี้นะครับผมมันไม่ได้ของที่จำเป็นต้องมีขนาดนั้นนะครับแต่ว่าถ้ามีแล้วเนี่ยมันจะเก่งขึ้นมากในตอนนี้เพราะว่าเราไม่รู้ว่า RO ตัวต่อไปจะมาตอนไหนถูกไหมครับเพราะว่าเราสปอยเลยเนาะเดี๋ยวจะมีคลิปมาทีหลังก็คือตัวคานิวัลตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นไม่มีองค์กรนะครับผมเป็นนิชิกิเนาะแล้วก็ตัวตู้สีปกติตัว2ตู้ต่อไปนะครับผมของ Big The Chain เนาะก็จะเป็นตัวของ 1.5 ปีแล้วนะครับก็คือเป็นของไฮเซแล้วก็เด็กข้างไข่ไฮเซอีกตัวหนึ่งนะครับผมเป็น CCG ทั้ง2ตัวเลยเพราะฉะนั้นตู้ขอเซิร์ฟเราเนี่ยมันไม่เคยมีประวัติผมเน้นย้ำนะว่าไม่เคยไม่รู้ว่าจะมาไหมแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่เคยมีประวัติการลัดตู้ฉลองครบรอบมาก่อนเวลาไม่ว่าจะเป็นอาริมาครึ่งปีหรือว่าแก๊งผัวเมีย1ปีนึกออกไหมครับไม่เคยลัดมาก่อนเวลาเลยมีแต่ว่ามาในเวลาที่มันถึงแล้วหรือแบบอีกนิดหน่อยอีกไม่กี่สัปดาห์ถึงอย่าง1ปีก็มาก่อนเวลาแป๊บหนึ่งนะครับซึ่งกว่าจะถึงตอนนั้นเนี่ยหลายๆตัวมันตกเมตาไปแล้วและอีกอย่างคือตัวของอายาโตะ 1.5 เนี่ย 1.5 ปีที่กำลังจะมาเนาะตัวมันเก่งมากนะครับคือตัวมันเก่งมากจนคิดว่าอาจจะไม่จำเป็นต้องพึ่งเอโตะด้วยซ้ำแต่ว่าของเรามันไม่มาไงถ้าสมมุติว่าของเรามันไม่ได้รัดตามนึกออกไหมครับมันไม่ได้รัด 1.5 ปีมาแต่ว่ามันข้ามไปของรีซีซั่นเลย RO ที่ไม่มีเอโตะเนี่ยผมมองว่าเล่นยากมากนะครับยากมากๆยังไม่รวมถึง CCG ที่มาใหม่แล้วอาริมะมืดจะแรงอีกมากๆนะครับแล้วก็ไม่มีองค์กรก็จะได้รับบัฟอีกตอนนี้เนี่ยผมเริ่มเห็นหลายคนในเซิร์ฟเราเนาะเล่นไม่มีองค์กรเยอะขึ้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าเป็นไปได้เนาะถ้าคุณมีทรัพยากรเหลือแล้วก็คุณเป็นเมน RO นะครับเปิดให้ได้กันหลุมดำก็ยังดีนะครับผมน้องเนี่ยช่วยให้ยื้อได้ง่ายขึ้นนะครับใช้คำนี้ยื้อแล้วก็ทำดาเมจได้ในระดับหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องทีมนะครับผมโดยทีมเนี่ยมันมีทั้งหมด4ทีมเนาะผมได้ทำการอัดแยกไว้แล้วเดี๋ยวจะแนะนำทีมแล้วเดี๋ยวก็จะเป็นการตัดคลิปไปในส่วนของการเทสให้ดูนะครับเพราะว่าการจะเทสเนี่ยผมพยายามทำให้มันเป๊ะที่สุดเนาะก็คืออายาโตะไม่โดนหลุมดำโนโรไม่โดนหลุมดำนะครับประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยวมาเริ่มที่ทีมที่1กันเลยนะครับผมทีมที่1จะเป็นทีมที่ผมใช้ในปัจจุบันนี้นะครับเป็นทีมที่ดีที่สุดถ้านะครับเป็นทีมที่ดีที่สุดถ้าของคุณไม่แน่นของในที่นี้คือRC Cell นะครับเม็ดศักยภาพนะครับแท็กติกและตัวจับมือผมบอกตามตรงว่า ID ของวิลเลียมเนี่ยตัวของ RC Cell เนี่ยไม่ได้แน่นมากขนาดนั้นนะครับผมคือถามว่าแน่นไหมก็แน่นแต่ว่าส่วนตัวผมยังไม่พอใจเพราะมีความรู้สึกว่าไปใช้ทีมอีกทีมหนึ่งที่เป็นแก่นของทีมจริงๆเนี่ยมันไม่ได้ชนะอันเทได้ง่ายเทียบเท่ากับทีมนี้นึกออกไหมครับคือทีมนั้นเก่งกว่าแหละแต่ว่ามันจะมีโอกาสแพ้ชนะเพราะว่าของไม่แน่นมันมีเงื่อนไขคำว่าของไม่แน่นขออนุญาตยกคำพูดของชีเนาะทาง Break the Chain เนี่ยเขาได้ให้ความจำกัดความง่ายๆว่าคุณจะสู้ Perfect Anteku ได้คุณจำเป็นต้องมี Perfect Naokiri นอกนั้นคือทำอะไรไม่ได้นะครับใช้คำนี้เลยเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยมันเป็น Perfect Naokiri ในรูปแบบของไม่เยอะมากนะครับแต่ความเก่งก็เป็นรองอีกทีมหนึ่งเน้นไว้ก่อนพักไว้ก่อนเก่งแต่ไม่ได้เท่าอีกทีมหนึ่งแต่ว่าในระดับที่ของไม่ได้แน่นผมมองว่าทีมนี้เนี่ยมัน
ดึงประสิทธิภาพได้ดีที่สุดแล้วนะครับผมก็คือตัวของอายาโตะมืดนะครับทาทาระเขียวเอโตะนะครับแล้วก็ฮิเดะแล้วก็นากินะครับเราเอานากิมายืนได้เนาะเรานากิมายืนหน้าได้แต่ผมเอาทาทาระมาเพราะว่าทาทาระเนี่ยมันมีดาเมจนิดหน่อยนะครับแล้วก็มันสามารถตีวีคหมู่ได้นะครับผมจากผลของอายาโตะเนาะจะทำให้แจกวีคเม็ดละตัวได้นะครับถ้าเป็นสีเขียวขออภัยครับถ้าโดนสีฟ้าก็โดน2 เม็ดผมก็เลยเลือกเอาทาทาระมายืนหน้านะครับแทนที่นากิเนาะก็คือทีมนี้เนี่ยวิธีการเล่นก็ง่ายๆเลยครับพยายามกดฮิเดะให้ได้ทุกใบทุกเทิร์นแต่ถ้ากดฮิเดะไม่ได้ตัวที่บังคับต้องทำให้ได้ก็คือตัวของเอโตะนี่คือถ้าเป็นไม่ได้นะครับกดการ์ดน้องให้ได้ทุกเทิร์นเพราะว่าน้องมีความสามารถในการฮิลนะครับแล้วก็ทีมนี้เนี่ยตัวของอายาโตะมืดจะไม่กลัวหลุมดำคือดาเมจก็ยังจะแรงมากๆอยู่นะครับแต่อาจจะไม่เท่าว่าไม่โดนหลุมดำเนาะคือต่อให้โดนก็ยังแรงนะครับผมตัวที่แบกดาเมจแน่นอนครับคืออายาโตะมืดแน่นอนส่วนเรื่องของเซลล์นะครับผมไปเน้นเซลล์ในเรื่องของการยื้อนะครับก็คือเซลล์ของตายเกิดนะครับหรือว่าเซลล์ของป้องกันวีคนะครับเพราะว่าตอนนี้เราเจออันเทคูเยอะเนาะก็เซลล์ป้องกันวีคก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่สามารถเอามาใช้ได้นะครับผมก็คือทีมนี้นะครับผมส่วนตัวจับมือนะครับอันนี้แล้วแต่เลยเนาะคลิปพาร์ท 2ผมเคยใส่ตัวจับมือไว้ให้แล้วนะครับผมแต่ที่แนะนำนะครับเอโตะเนี่ยแนะนำเป็นของจูโซแดงนะครับเพราะว่าจูโซแดงมันมีเด้งเลือดทุกครั้งที่โดนตีเนาะทำให้เอโตะเนี่ยเราตายยากนะครับแล้วก็ตัวของฮิเดะเนี่ยแนะนำเป็นของหลวงพ่อโทกะนี่มีแคปเลือดให้นะครับแล้วก็ถ้าไม่มีก็ใช้เป็นชูหน้ากากก็ได้นะครับชูหน้ากากก็ทำให้ได้โลเยอะนะครับส่วน2ตัวนี้ก็เป็นตัวดาเมจเนาะอันนี้ก็ใส่ตัวที่มีความสามารถจากด้านหลังนะครับประมาณนี้สำหรับการใส่ตัวจับมือนะครับผมแต่ว่าผมจะไม่ใส่ให้เนาะเพราะแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะขออนุญาตตัดคลิปนะครับไปดูสาธิตเนาะโดยเราจะเทสดาเมจประมาณนี้ก็คือแพสซีฟอายาโตะครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3นะครับแล้วก็ดาเมจของอายาโตะแต่ถ้าทีมไหนมีโนโรด้วยหรือไม่อาจจะทาทาระด้วยนะครับก็จะเป็นดาเมจของ2ตัวเนาะแล้วก็นับจากคาเนกิกระโดดกบนะครับแล้วก็อีกฝ่ายเนี่ยเลือดเหลือน้อยไหมหรือมีตัวตายไหมเดี๋ยวผมจะมีสรุปดาเมจท้ายคลิปให้นะครับก็คือประมาณเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวมีสรุปนะครับคือเอานี้ผมตั้งใจทำมากเพราะว่าคนเล่น RO เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับส่วนอันเท CCG ก็เดี๋ยวไว้รอมีตัวใหม่ๆมาเดี๋ยวจะย้อนกลับไปทำให้ที่แบบละเอียดขึ้นนะครับถ้าชอบเนาะก็เดี๋ยวคุยกันใต้คลิปได้นะครับประมาณนี้เดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปไปในเรื่องของการเทสนะครับผมก็เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนเห็นดาเมจแล้วนะครับผมสำหรับทีมที่1ก็ต่อไปเราจะเป็นทีมที่2นะครับผมทีมที่2อันนี้คือทีมที่ทางชินะครับเขาบอกว่าคือดีที่สุดแล้วผมก็เห็นด้วยแต่อย่างที่บอกครับทุกอย่างต้องเพอร์เฟกต์เซลล์ต้องเป๊ะมีครบ3ชิ้นอาจจะเป็นกันวีค3ชิ้นตายเกิด3ชิ้นอะไรก็ตามที่ทำให้โนโรเนี่ยมันอยู่ถึงเทิร์น3ถามว่าทำไมต้องเทิร์น3เพราะว่าโนโรตอนเทิร์น3นะครับจะได้รับการอัพแรงการ์ดจากนากิแล้วก็ของตัวโนโรเองเนาะทำให้เทิร์น3เนี่ยโนโรมันกลายสภาพตัวเองกลายเป็นนูกิ้งนะครับก็คือเป็นตัวนูกเนาะซึ่งตัวนูกเนี่ยเป็นสาเหตุที่ว่าตอนที่อายาโตะมาแรกๆคนถึงดูแคนอายาโตะเพราะว่าโนโรในเทิร์น3เนี่ยดาเมจมันแรงมากนะครับการ์ดขั้น3ของโนโรเนี่ยมันแรงมากๆนะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่ของ3ตัวหลักที่เราลงมาเล่นเนาะถ้าทำหน้าที่ยื้อนะครับจะทำหน้าที่ยื้อแล้วก็ข้างหลังเนี่ยค่อนข้างจะบังคับเลยว่าต้องเป็นนากิเพราะว่าถ้าเราไม่ใช้นากินะครับโนโรจะไม่ได้อัพเป็นขั้น3นึกออกไหมครับโนโรจะได้แค่ขั้น2หรือว่าถ้าดวงดีก็อาจจะได้ขั้น3บางใบแต่ว่าเราเนี่ยควรเอาโนโร3ใบในเทิร์นที่3นะครับเพื่อที่จะนูกอันเทคุให้ตายในเทิร์นเดียวเนาะอันนี้คือแท็กติกง่ายๆเลยแต่ว่าสิ่งที่ยากคือหลังบ้านนะครับซึ่งในส่วนของหลังบ้านเนี่ยตัวเทิร์นทีมนี้ผมไม่สามารถให้ข้อมูลแบบละเอียดยิบได้เพราะว่า
อย่างที่ผมบอกไปเนาะคือผมไม่ได้มีของที่มัน100%นะครับผมจะให้ผมตีเนาะก็ประมาณ 90-95 ซึ่งมันยังมีโอกาสแพ้อันเทอยู่นะครับผมมันไม่ได้ชนะง่ายแบบทีมที่1นะครับผมก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปไปตัวของในการเทสให้ดูนะครับผมก็เรียบร้อยเนาะสำหรับการเทสทีมที่2ผ่านไปนะครับผมจะสังเกตได้ว่าทีมที่2เนี่ยมันค่อนข้างที่จะโอเคนะครับผมไม่ได้น่าเกลียดเลยนะฮะแต่ว่าอย่างที่เราเห็นก็คือคลิปของคือมันไม่ได้แน่นขนาดนั้นนะครับผมเพราะว่าของส่วนใหญ่อันนี้ก็บอกเนาะที่เราเทสเนี่ยเราไม่ได้ย้ายของมาจากทีมอันเทนะเพราะว่าตอนนี้อันเทเป็นทีมหลักนะครับเราไม่ได้ย้ายของมาจากอันเทคุทำให้หลายๆอย่างเนี่ยมันดรอปลงนะครับแต่ว่ามันก็ดรอปไม่มากเนาะประมาณ5% 10% นะครับผมต่อไปก็เป็นทีมที่3นะครับผมทีมที่3อันนี้คือมีคนเขาถามมาว่าแล้วถ้าสมมุติว่าเราเอาฮิเดะออกแล้วเอาหน้ากากที่มี2เซลล์มามันจะเป็นยังไงนะครับผมก็เทสให้ดูแล้วแต่อันนี้คือผมไม่มีเซลล์ของหน้ากากอันที่2เนาะซึ่งเซลล์หน้ากากอันที่2เนี่ยมันก็ช่วยในเรื่องของการอึดแล้วก็ตีสวนในกรณีที่อายาโตะเลือดน้อยนะครับแค่นั้นเองเนาะซึ่งถ้ามีเนี่ยก็จะเก่งขึ้นกว่าในคลิปที่ผมจะเทสให้ดูเนาะนิดนึงนะครับแต่ส่วนตัวมองว่าทีมนี้เนี่ยมันพึ่งอายาโตะมากเกินไปถ้าการ์ดอายาโตะไม่ขึ้นคือคุณทำอะไรไม่ได้เลยแล้วก็ความอึดเนี่ยมันอึดจริงแต่อย่าลืมว่าถ้าเข้าเทิร์นที่3นะครับอันเทคุจะเก่งมากมันจะแรงมากๆนะครับถ้าเราไม่มีโนโรเนาะเทิร์นที่3เนี่ยไม่มีโนโรนี่คือเซตสู้ยากมากแล้วนะครับประมาณนี้เนาะแต่ถ้าเราไม่มีโนโรเราก็ต้องมีฮิเดะเพื่อที่จะให้อายาโตะมันตีได้เยอะขึ้นนึกออกไหมเพราะฉะนั้นทีมนี้เนี่ยมีปัญหาแน่นอนครับผมค่อนข้างมั่นใจเลยนะก็เดี๋ยวไปดูตัวอย่างการเทสนะครับผมไปกันเลยก็มาเรียบร้อยนะครับก็เห็นได้แล้วเนาะว่าดาเมจมันค่อนข้างที่จะขาดนะครับคืออึดไหมอึดแหละแต่ว่าความดาเมจความอึดมันไม่ได้ช่วยอะไรนะครับผมถ้าเจออันเทที่เขาปั้นมาดีมันคาเดกิมันกระโดดกบหายหมดนะครับต่อมาทีมที่4นะครับผมก็คือทีมเมตาดั้งเดิมนะครับผมทีมเมตาดั้งเดิมเนี่ยมันก็จะคล้ายๆอารมณ์ทีมที่2เนาะก็คือถามว่าเล่นได้ไหมยังเล่นได้อยู่นะครับไม่จำเป็นต้องมีตัวของเอโตะเนาะก็คือมันจะคล้ายทีมที่2แหละเปลี่ยนฮิเดะกับเอโตะแค่นั้นเองนะครับซึ่งทีมนี้เนี่ยมันจะเป็นกึ่งเขาเรียกว่าดาเมจก็ไม่สุดป้องกันก็ไม่สุดนึกออกไหมครับซึ่งผมมองว่าถ้าให้ผมจัดอันดับเนาะทีมนี้เนี่ยมันจะอยู่อันดับ3เลยนะครับผมอันดับ1-2ก็คือเป็นทีมที่1-2นะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือผมให้เป็นอันดับ3เลยแต่ไม่ใช่ที่โหลนะครับผมประมาณนี้เนาะข้างหลังนี่ก็ใช้นากินะครับหน้ากากตอนนี้เนี่ยส่วนตัวผมไม่แนะนำเนาะเพราะว่าการอัพการ์ดสำหรับโนโรเนี่ยค่อนข้างที่จะจำเป็นนะครับผมคือถ้าโนโรไม่ได้เป็นขั้น3เนี่ยดาเมจมันก็ไม่ได้พอที่จะจัดการอันเทได้นะครับประมาณนี้เนาะสำหรับทีมที่4นะครับผมเดี๋ยวไปดูการเทสทีมที่4ครับผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเทสทั้ง4ทีมเนาะอันนี้เป็น4ทีมที่ผมคิดว่ามันเล่นได้นะครับสำหรับคนที่มีตัวละครและไม่มีตัวละครก็น่าจะต้องหากันมานะครับส่วนเอโตะเนาะถ้าเอาคลิปนี้ไปประกอบกับคลิปรีวิวนะครับก็อยากจะใครเป็นเมนาโอนะครับ
ผมก็จะแนะนำว่าถ้ามีทรัพยากรลงหาน้องให้ได้กันหลุมดำก็ยังดีนะครับผมเนาะอย่างน้อยให้น้องได้กดการ์ด3เทิร์นเพื่อที่จะให้โนโรมันไปยื้อหรือว่าจะเล่นอายาโตะตัวเดียวก็ได้นะครับประมาณนี้เนาะถ้าให้ผมจัดนะครับในเกณฑ์สำหรับคนที่ไม่ได้มีของฟูลนะครับไม่ได้มีของฟูลนะก็คือประมาณ90-80-90%เนาะไม่ได้แบบว่าของทุกอย่างเป๊ะๆนะครับทีมที่ผมให้อันดับ1เนาะก็คือจะเป็นทีมที่1นะครับผมทีมที่1ก็คือทีมนี้นะครับผมนี่เนาะอันดับ1ผมจะให้เป็นทีมนี้นะครับผมอันดับ2ผมจะให้เป็นทีมนี้นะครับแล้วก็อันดับ3นะครับให้เป็นทีมนี้ทีมเมตาดั้งเดิมนะครับแล้วก็อันดับ4เนี่ยให้เป็นอันดับนี้เลยทีมนี้ก็คือเน้นป้องกันเกินไปนะครับผมแต่ถ้าของคุณแน่นพอนะครับผมยื้อถึงเทิร์น3ได้นะครับยังไงทีมที่1ก็เป็นทีมนี้ครับโนโรมันแรงมากๆในเทิร์นที่3นะครับแล้วก็ทีมที่2ก็จะกลายเป็นทีมนี้แทนนะครับแล้วก็ทีมเมตาก็จะกลายเป็นที่3เหมือนเดิมแล้ว3กับ4จะเหมือนเดิมนะครับผมแต่แค่ว่าเมตาเนี่ยมันก็อาจจะมีโอกาสชนะทีมที่1ได้นึกออกไหมครับถ้าของมันแน่นพอนึกออกครับมันจะสูสีกันนะครับอันดับ2กับอันดับ3เนี่ยมันจะไม่ห่างกันมากนะครับแต่อันดับ1กับอันดับ2เนี่ยค่อนข้างที่จะห่างเลยนะครับถ้าเราปั้นทีมให้อึดได้และเจออันเทที่เขาแน่นมากพอผมบอกเลยว่าทีม1-3-4เนาะ1-3-4นะครับเนี่ย1-3-4ถ้าเจออันเทที่เขาปั้นมาแน่นเนี่ยผมบอกเลยว่าโอกาสยืนน้อยมากนะครับต่อให้เราของแน่นพอๆกับอันเทแต่โอกาสที่จะยืนรอดเทิร์นที่3นี่น้อยมากเทียบกับทีมที่2แล้วมันอึดกว่านะครับผมเหมือนกับเดฟเขาจงใจให้พยายามเอาฮิเดะออกจากทีมเนาะทั้งอันเทตอนนี้อันเทฮิเดะคือหลุดลงโคจรไปแล้วนะครับมีเอากลับมาเล่นบ้างตอนที่กระโดดกบใช้เนาะเพราะว่ามันเป็นตีเดี่ยวนะครับคันนี้ตัวของฮิเดะมันเลยเก่งอยู่เนาะประมาณนี้นะครับก็สูตรประมาณนี้เนาะอันดับก็คือ1 2 4 3นะครับผมเรียงเลยก็คือ1 2 4 3แต่ถ้าของฟูลนะครับจะเป็น2 1 4 3ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการจัดทีมอาโอกิริเนาะเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยผมจะใส่สรุปดาเมจไว้ให้นะครับเนาะประมาณนี้ก็ถ้าชอบนะครับก็กดถูกใจกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันเนาะส่วนอันเทกับ CCG แล้วก็ไม่มีองค์กรเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ใหม่ในวันที่ตัวละครเมตามันเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ใหม่เนาะประมาณนี้ส่วนคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องของตัวที่จะเข้าในอนาคตก็คือตัวไม่มีองค์กร1ตัวแล้วก็ CCG 2ตัวนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนาะหรือถ้าใครอยากดูนะครับผมมีแผนว่าจะทำเทียร์ลิสต์ให้ดูเนาะแต่ว่าเทียร์ลิสต์ของผมนี่ก็คือเป็นการเล่นส่วนตัวนะครับไม่ได้ไปอ้างอิงใครเนาะแต่ใครจะเอาไปอ้างอิงอันนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าอยากจะหมายเหตุไว้ว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผมประมาณนี้สำหรับคลิป Just Talk EP 3 พาร์ท 3นะครับผมหวังว่าทุกคนที่ดูก็จะได้ข้อมูลไปไม่มากก็น้อยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ